ดีค่ะป้านุกกี้น้ำตาลมาแล้วค่ะวันนี้อยากทานอาหารเผ็ดๆจังเลยค่ะป้านุกกี้จะทำอะไรให้น้ำตาลทานบ้างคะอ๋อวันนี้เหรอจ๊ะเดี๋ยวป้าจะทำต้มแซ่บหมูให้ทานจ้ะป้าเตรียมเครื่องปรุงไว้หมดแล้วล่ะนั่งรอก่อนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะมาแล้วจ้าต้มแซ่บหมูร้อนๆนะป้าทำสุดฝีมือเลยจ้าเผ็ดแซ่บสมใจแน่นอนทานให้อร่อยเลยนะจ๊ะอุ้ยป้านุกกี้น่าทานมากเลยค่ะน้ำตาลขอทานก่อนเลยนะคะขอบคุณป้านุกกี้มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ป้านุกกี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ